สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเดินชมน้ำตกแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับรับชมกันได้เลยครับดูบรรยากาศโดยรอบอุทยานร่มรื่นดีครับเงียบสงบแต่ช่วงดอกบัวตองดอยแม่อู่คอกำลังบานที่นี่คนเต็มเลยนะครับแล้วเขามากางเต็นท์กันพาเดินชมนะครับรายละเอียดของน้ำตกบรรยากาศดีครับเงียบสงบช่วงนี้นักท่องเที่ยวทยอยไปเที่ยวที่อื่นแล้วเพราะว่าดอกบัวตองเริ่มร่วงโรยแล้วครับผมก็เลยมีโอกาสมาทางนี้ก็เลยได้เข้ามาเที่ยวเดินมารีวิวให้ชมกันทางขึ้นไปดูน้ำตกก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้จะเป็นทางเดินลงไปชมน้ำตกนะครับนี่ครับน้ำตกแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ทางเดินแม่สุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน
น้ำตกสูงนะครับโอเคครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่